ต้องเปิดเสียงด้วยนะที่หันมาหันหน้าคือพี่จะหัวเราะพี่ก็กระไรอยู่เป็นน้อง ตัวนี้มันไกลกูจะดีไหมไม่มีระนาบเลย มันไม่ตรงแนวหรือเปล่าเล่นในมือถือมันมีระนาบเหลือตัวหนึ่งแล้วอันเนี้ยเจ็บใจสุดอะถ้าไม่โดนอันนี้ยากโคตรอะต้องโทษนั่นเลย